ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหลานเนสในรายการเนสฟรีไลท์ทางช่องแจรี่และ108แชร์นะครับวันนี้จะมายืนยันนั่งยันนอนยันนะครับว่าเครื่องกรองน้ำ eSpring ที่มันขึ้นสัญลักษณ์แบบเนี้ยรูปโทรศัพท์แล้วก็แก้วน้ำสีแดงๆเนี่ยนะครับไฟสีแดงนะแล้วก็สัญญาณปิ๊บปิ๊บปิ๊บได้ยินไหมมันสามารถใช้งานได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยทำการทดสอบไปแล้วด้วยการใช้ตัวเครื่องแบบใสนะครับก็จะพบว่าหลอด UV มันทำงานเหมือนเดิมนะครับแต่เราไม่ได้วัดนะครับว่าความเข้มแสงเนี่ยมันออกมาเท่าเดิมกับเทียบกับตอนที่มันไม่มีไฟอันนี้ขึ้นมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นเราไม่ได้มีเครื่องวัดแสงอะไรมากมายขนาดนั้นเนาะแต่เนี้ยคือมันดังแล้วเราก็ยังใช้อยู่เนี่ยเห็นไหมแล้วนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุสำหรับเคสของเรานะครับที่ว่าทำไมมันถึงดังเนาะแล้วไม่ใช่แค่เครื่องเดียวนะครับที่ดังเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับที่มันดังแบบนี้แต่เราก็ยังใช้กันอยู่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าบ้านเรามันอยู่ไกลนะขี้เกียจเอาเข้าไปให้ทางช็อปตรวจสอบนะครับแล้วก็อยู่ต่างจังหวัดด้วยเขาไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถตรวจสอบได้แบบเรียลไทม์เหมือนกับที่สำนักงานใหญ่นะฮะนี่อันนี้ก็ดังนะเนี่ยก็ดังเราก็ยังใช้กันอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยมาทำให้เพื่อนๆสบายใจนะครับสำหรับท่านใดที่พบกับปัญหานี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าโอเคacceptable นะครับสามารถยอมรับได้กับสัญญาณเสียงที่อาจจะรบกวนโสตประสาทนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ฉันโอเคประมาณนี้นะครับก็จบคลิปนี้สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์แคร์ subscribe ครับไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ